This is World Around the Clock program. สวัสดีค่ะวรารัตน์เฉลิมพันธุศักดิ์เช่นเคยนะคะมาพบกันในรายการ World Around the Clock ออกอากาศวันพฤหัส 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะออกอากาศทางคลื่นวิทยุออนไลน์ www.stou.ac.th นะคะเลือกไปที่ FM สุโขทัยค่ะวันนี้นะคะดิฉันมีแขกรับเชิญจากสาขาวิชารัฐศาสตร์นะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.รุ่งพงษ์ชัยนามสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและนักศึกษาทุกท่านครับค่ะวันนี้นะคะก็เช่นเคยเราจะมาพูดกันในพาร์ท1ของรายการนี้นะคะช่วงแรกก็จะเป็นการรออัพข่าวสารช่วงที่2ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษารัฐศาสตร์อยู่นะคะวันนี้ท่านอาจารย์รุ่งพงษ์จะมาพูดให้เราฟังว่ารัฐศาสตร์มสท.เรานี่แหละเราเรียนรู้กันมาอย่างไรอาจารย์เป็นรุ่นบุกเบิกค่ะอาจารย์เป็นรุ่นบุกเบิกนะคะค่ะเราจะมาเริ่มกันนะคะที่ข่าวที่ค่อนข้างจะจริงๆก็สร้างความน่าวิตกกังวลอยู่พอสมควรค่ะอาจารย์จริงๆตอนนี้เนี่ยนะคะวันนี้เป็นวันไหว้เนี่ยนะคะเป็นวันปีใหม่ของคนจีนนะคะก็ซินเจียยูอีซินนี้หัวใช้นะคะสำหรับคนที่เป็นจีนแต้จิ๋วก็ต้องซินเหนียนควายเลอร์สำหรับคนที่เป็นแมนดารินนะคะจริงๆดิฉันคุ้นเหมือนจะจำได้ว่าภาษาแคนาดีสเนี่ยนะคะภาษาฮ่องกงเนี่ยจะเป็นประมาณอะไรฟาดไฉเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจอย่าพูดดีกว่าเนี่ยนะคะเป็นปกตินะคะที่เราทราบกันดีอยู่ก็คือว่าช่วงที่เป็นวันจ่ายวันไหว้เนี่ยนะคะอาจารย์เราก็โดยเฉพาะคนจีนขนาดแท้และดั้งเดิมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะต้องนึกถึงไหว้โดยใช้ซาแซเนี่ยนะคะอาจารย์งงทางด้านงงซาแซนี่มันคืออะไรซาแซเนี่ยค่ะก็หมูเห็ดจริงๆก็คือหมูเป็ดไก่ซาแซนี่คือประมาณนั้นก็ปรากฏว่าก็มีข่าวออกมาสักจริงๆก็2สัปดาห์กว่าแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ที่ฮ่องกงที่จีนก็คือเกิดการแพร่กระจายตัวของเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะเคยได้ยินไข้หวัดนกครับสมัยตอนที่พูดกันเรื่องไข้หวัดนกเนี่ยเป็น H5N1 ตอนนี้มีพัฒนาการค่ะเป็น H7N9ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบรกแรกเราจะมาพูดคุยกันเรื่องประมาณตรงนี้นะคะแล้วก็เช่นเคยที่ดิฉันพูดเอาไว้เสมอว่าจะพยายามออกอากาศรายการนี้ด้วยระบบ2ภาษาเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็อย่างที่กลับเรียนเอาไว้เช่นเคยว่าจริงๆวรารักษ์เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการใช้ภาษาอังกฤษอะไรมากมายแต่ว่าเรามาฝึกด้วยกันนะคะทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ perfect English Okay, we start this program by saying that this is the times for the New Year's in the Chinese calendar, which is the lunar calendar, not the one like the solar system calendar. So, 新年快乐 for those of you who listen to this program. This program, as I always say, you can listen online.by click on www.stou.ac.th then choose FM Sukhothai. For today's program, I have a guest who is also teach the international relations from my school. อาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.รุ่งพงษ์ชัยนาม Associate Professor Dr. รุ่งพงษ์ชัยนาม Please welcome him to the program สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับเอาละค่ะเรามาพูดคุยกันในเรื่องของไข้หวัดนกเวอร์ชั่นพัฒนาเป็น H7N9 ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงอาจารย์เพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ช่วงฤดูหนาวกำลังจะเทิร์นไปเป็นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ไวรัสที่จริงๆแล้วก็คือไวรัสนี่มันไม่ตายในช่วงฤดูหนาวพอได้เขาเรียกอะไรอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงที่มันจะแอคทีฟขึ้นมาได้อีกมันก็จะฟื้นกลับมาเนี่ยนะคะซึ่งไอไวรัสประเภทตระกูลหวัดนกเนี่ยนะคะตระกูลที่ขึ้นด้วยตัว H ทั้งหลายเนี่ยมันแอคทีฟมากในช่วงเวลาแบบนี้แล้วที่น่าตกใจก็คือว่า
ทุกครั้งเวลาที่ได้ยินไข้หวัดนกเนี่ยนะคะหลายท่านคงจำได้ว่าสมัยที่ bird flu เนี่ยนะคะตอนนั้นจะเป็น S5 เนาะS7 ไม่ใช่ S7 นะคะ S5N1 ค่ะจำเป็น S5N1 ช่วงนั้นนี่ก็คือว่าก็มาจากจีนนี่แหละมาจากตอนนั้นน่าจะเป็นมาจากกวางตุ้งนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาไปพบที่เจ้อเจียงไปพบที่มณฑลเจ้อเจียงแล้วก็คือมีคนที่ข้ามจากเจ้อเจียงเนี่ยมาที่ฮ่องกงเนี่ยนะคะเราก็เสียชีวิตตอนนี้ก็คือมีคนที่เสียชีวิตเพราะว่าไข้หวัดนกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี้อยู่เนี่ยนะคะดิฉันพูดมา3สัปดาห์แล้วต่อเนื่องกันก็คือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่มีแพทเทิร์นที่แน่นอนนะคะจริงๆในระหว่างที่ฮ่องกงเนี่ยนะคะก็ยังเผชิญกับไข้หวัดนกอยู่เนี่ยถ้าย้อนจริงๆหมุนครึ่งโลกเลยเนี่ยนะคะไปที่อเมริกาก็เกิดปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างจะอึ้งเหมือนกันนะคะอาจารย์ในกรณีของรัฐอย่างรัฐที่เราเรียกกันว่า Southern State เนี่ยนะคะรัฐอย่างที่เมืองโคกอยู่แอตแลนตารัฐ which is that name รัฐทางใต้เลยล่างมิสซิสซิปปีลงมาที่เผชิญแคทรีนาครั้งที่แล้วฟลอริดาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็รัฐเหนือจากนั้นตรงนั้นขึ้นไปเนี่ยนะคะขอโทษค่ะเกิดหิมะตกค่ะเกิดหิมะตกในภาคใต้ของสหรัฐอเมริกาจริงๆดิฉันพูดในรายการนี้ช่วง2สัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าอากาศมันหนาวขึ้นแต่คิดไม่ถึงเหมือนกันอาจารย์ว่าหิมะตกซาวเทิร์นหิมะตกก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจเล็กน้อยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกกันก็คือว่าในกรณีของเจ้อเจียงที่เผชิญกับ S7N9 เนี่ยนะคะตอนนี้มี49เคสข้อมูลนี้ถึงวันที่28นะคะอาจารย์มี49เคสแล้วเสียชีวิตไปแล้ว12ที่เหลือนี่คืออยู่ในcritical moment ที่อันตรายมากเนี่ยนะคะแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงเขาเป็นห่วงกันมากก็คือช่วงวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงฤดูกาลที่เรียกง่ายๆว่าคนจีนแรงงานจีนเนี่ยนะคะจะกลับบ้านเป็นช่วงลองฮอลิเดย์ของคนจีนเนี่ยนะคะแล้วอาจารย์นึกสภาพนะคะว่าคนจีนนี่เป็นพันล้านเนี่ยแล้วก็ทุกคนคือมาจากอินแลนด์ก็คือมาจากดินแดนทางตอนในของจีนนะคะมาจากทางด้านตะวันตกบ้างมาจากทางเหนือใกล้ซินเกียงบ้างหรือว่ามาจากทางยุนนานแถบนั้นนะคะก็จะมาทำงานกันในบริเวณอย่างเจ้อเจียงกับเซี่ยงไฮ้อะไรพวกนั้นนะคะแถบนั้นฟูเจียนอะไรพวกนี้แล้วพอมีกรณีแบบอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคนจีนเขาก็กังวลกันว่าแรงงานที่จะต้องกลับบ้านมีโอกาสไหมที่จะนำพาให้เชื้อเหล่านี้ไปกระจายตัวที่อื่นแพร่ทั่วประเทศนะครับทำนองนั้นนะคะอาจารย์แล้วเขาก็ที่กังวลมากคือมีการโค้ดตัวเลขว่าการเดินทางเนี่ยนะคะ 3.6 ล้านไม่ใช่ล้านคนนะอาจารย์ 3.6 ล้านเที่ยวเดินทางซึ่งแต่ละเที่ยวตอบไม่ได้ว่าจะแออัดยัดนานแค่ไหนประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจีนค่อนข้างจะกังวลอยู่อย่างหนักหนาสาหัสมากสิ่งหนึ่งที่ขอถามนิดนึงว่าทางการแพทย์เขาวิจัยผลออกมาแล้วว่ามันร้ายแรงมากหรือน้อยกว่า H5N1 หรือเปล่าครับหรือยังไม่ทราบนะคือจริงๆข้อมูลนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะออกมาการันตีมากขนาดสมัย H5N1 นะคะอาจารย์ถ้าอาจารย์จำได้ตอนสมัย H5N1 เนี่ยก็คือหน่วยแพทย์ของ WHO เนี่ยนะคะWHOเนี่ยลงไปที่ตัวฮ่องกงเองไปเก็บข้อมูลไปอะไรก็จริงๆก็ไปเสียชีวิตที่นั่นด้วยเนี่ยนะคะคือณเวลานี้ทุกคนก็ได้แต่ตื่นตะลึงเล็กน้อยว่ามันมีพัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่า12ท่านที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นการคอนแทคระหว่างมนุษย์กับมนุษย์หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นการคอนแทคระหว่างผู้เสียชีวิตกับสัตว์ปีกเนี่ยใช่แน่ๆเพราะฉะนั้นคือที่เขากังวลกันอย่างที่เล่าให้อาจารย์ฟังนะคะก็คือว่าไอ้ S7N9 เนี่ยมันจะพัฒนาตัวไปแบบไหนไปอย่างไรบ้างก็คือถ้ามันเป็น human contact นี่ก็แย่เลยขั้นแรกที่ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ก่อนใช่ไหมครับใช่คือตอนนี้เนี่ยรู้แน่ชัดว่าระหว่างมนุษย์กับสัตว์แต่ว่าสัตว์นี่คือเฉพาะสัตว์ปีกนะคะเฉพาะสัตว์ปีกมันยังไม่มีใครแน่ใจว่าจากมนุษย์เนี่ยจะไปมนุษย์แบบสมัย S5N1 ได้หรือเปล่ายังไม่มีใครชัดเจนในเรื่องตรงนั้นค่ะอาจารย์แต่ว่าแค่นี้เราก็จริงๆก็สยองพอสมควรแล้วเนี่ยนะคะก็ก่อนที่จะไปเบรกแล้วก็สรุปเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังเนี่ยนะคะนอกเหนือจากตรงนี้แล้วดิฉันอยากจะ
พูดถึงข่าวนี้นิดนึงค่ะอาจารย์จริงๆดิฉันก็พูดในรายการนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะเรื่องของยูเครนก็มีปรากฏการณ์ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาในช่วงพีเรียดคล้ายๆกับไทยเนี่ยนะคะใกล้เคียงกันตอนนี้ที่ยูเครนมีพัฒนาการแบบหนึ่งที่ก็อึ้งๆอยู่เหมือนกันนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเล่าให้ฟังว่ามีการใช้โมโลตอฟค็อกเทลกันมีกระสุนยางนะคะวงเล็บกระสุนยางก็มีอะไรกันเกิดขึ้นมากมายครั้งนี้แรงกดดันมันทำให้มิโคลาอาซารอฟเนี่ยค่ะจริงๆซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เนี่ยลาออกทีนี้พอลาออกปุ๊บเนี่ยก็ทำให้คณะรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลของยูเครนเนี่ยนะคะก็หมดสภาพด้วยก็ไม่ได้บอกว่ารักษาการหมดสภาพไปด้วยตอนนี้ปัญหาก็คือว่าทุกคนก็คิดกันว่าในเมื่อไมโคลาอาซาลอฟเนี่ยนะคะลงทุนลาออกแล้วเนี่ยคือพยายามจะซับไซด์สภาพปัญหาแต่เอาเข้าจริงก็ยังงงๆอยู่ว่าผ่านมาวัน2วันแล้วไม่มีข่าวมาเลยข่าวว่าวิกเตอร์ยานูโควิชเนี่ยจะออกนะครับ ก็ยังงงอยู่ว่าตอนแรกดิฉันเห็นข่าวว่าอาซาลอฟลาออกสงสัยยูเครนคงได้สงบก่อนเรานึกก็เงี่ยหูฟังว่าแล้วยานูโควิชจะไปด้วยไหมเฮ้ยไม่มีข่าวแถมท้ายนะคะอันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่28ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่า2วันแล้วเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรยานูโควิชเนี่ยก็คือประธานาธิบดีคนที่เป็นต้นเรื่องอะไรมากมายนะคะไปพยายามติดต่อนักการเมืองฝ่ายค้านให้มาเป็นนายกก็เลยยังคิดอยู่ว่าเอาเข้าจริงยูเครนอาจจะยังไม่สงบไปอีกสักพักใหญ่ถ้าจริงๆแล้วสำหรับในกรณีบ้านเราเนี่ยนะคะก็พูดกันว่าปีใหม่น่าจะโอเคปีใหม่ฝรั่งก็ผ่านไปแล้วปีใหม่จีนก็กำลังจะผ่านไป ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงไม่รู้จะถึงปีใหม่ไทยหรือเปล่าแต่ของกรณีฝรั่งเนี่ยนะคะเขาก็ลุ้นกันอยู่ว่าอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่อิเละเคขาเนี่ยพอถึงอีสเตอร์นี่มันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยนะช่วงเลนพีเรียดมันจะยาวเนี่ยนะคะก็รอดูกันต่อไปว่าจะผ่านพ้นช่วงอีสเตอร์หรือเปล่าค่ะดิฉันมีเวลา 2-3 นาทีจะขออนุญาตสรุปสิ่งที่พูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ For these sections of the first part of today's program we talk about the widespread of the new version of the bird flu those of you who might remember about the the S5N1, right? Yeah. Maybe like myself, I quite stunned when I heard that currently they got a new version, the S7N9. This kind of bird flu, Ajahn Lumpong asked me earlier whether it can contact between person to person. As far as I know, no clear information from the WHO that it goes so far like that. But precisely this kind of S7N9 is spread from the contaction between human and the poultry. The thing is that, as so many people around the world know, this is the period of the Chinese New Year, as I said, 新年快乐. That means so many Chinese workers who currently work along the eastern coast provinces. This time of the year, they will migrate back to their homeland in the inland, like perhaps around the Xinjiang or around the Yunnan provinces, around like that, or even the Chongqing, which is in the central part of China. The thing is that the Chinese official estimate that for this time of the year, they will have around 3.6 traveling round this region. So, just hope that there should be not seeing like a widespread of the S7N9, which currently the severe area is the Zhejiang provinces. 49 cases occur there, 12 already passed away. Before we go to the break, I have summarized the changing situation in Ukraine. You may already heard that Mykola Azarov, who used to be Ukraine Prime Minister, already resigned. That means all the cabinet already gone away with Sakharov. But to be honest, Viktor Yanukovych, the current president, still in power, and he tried to appoint new PM. So let's say which
situation I mean in Ukraine or in Thailand which one will be subside easily and sooner โอเคเราไปเบรกกันก่อนค่ะ This program I will turn to the famous recently from Obama State of the Union. There's so many things try to be changing from the current situation of American economy and foreign policy, but nobody know for sure what's gonna happen. Either Obama can push this kinds of changing program or finally just a rhetoric. โอเคเราไปที่เรื่องราวที่ประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะก็เป็นประจำทุกปีช่วงนี้จะเป็นช่วงหลังปีใหม่ได้ไม่เท่าไหร่นะคะอเมริกาก็จะมีการฝ่ายบริหารของอเมริกาก็จะมีการราวอัพนโยบายราวอัพโปรแกรมเตือนให้รู้ว่าจะทำอะไรยังไงกันต่อไปบ้างนะคะที่เรียกว่า State of the Union Speech เนี่ยนะคะครั้งนี้มีความคาดหวังจริงๆก่อนหน้าที่จะมีState of the Union เนี่ยนะคะจริงๆดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้ภาษาไทยว่าอะไรดีเนี่ยนะคะรู้แต่ว่าเป็นสปีดที่จะต้องพูดให้สภาทั้งสภาล่างสภาบนเนี่ยนะคะฟังว่านโยบายจะเป็นยังไงในปีนี้ทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ไม่นานนี้นะคะอาจารย์ประมาณสัก2 สัปดาห์ท่านที่สนใจความเป็นไปในอเมริกาก็จะเห็นอยู่ว่ามีเซอร์คูลเลตเมลข้อความอะไรกันแบบนี้นะคะเป็นสติ๊กเกอร์ที่สามารถสกรีนแล้วไปแปะรถได้เลยอะไรเงี้ยนะคะก็คือเป็นลักษณะของการทวงถามบทบาทแล้วก็ความสามารถในการบริหารสหรัฐอเมริกาของโอบามาเนี่ยอยู่พอสมควรเพราะว่าคืออะไรที่ promise มาตั้งแต่โอบามา1เนี่ยนะคะตอนนี้เป็นโอบามา2แล้วเนี่ยก็คือยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนนี่นะคะคือไปสัญญาว่าจะมีเวลแฟร์โปรแกรมประเภทสุขอนามัยที่ดีเมื่อสักครู่เบรกแรกที่เราคุยกันถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงในอเมริกาเนี่ยนะคะอาจารย์รุ่งพงศ์กรุณานึกรัฐให้แล้วคือที่ลุยเซียนาเนี่ยนะคะจริงๆอย่างในกรณีของลุยเซียนาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้สังคมอเมริกันเนี่ยตั้งคำถามกับระบบsocial safety net เนี่ยนะคะกับระบบสวัสดิการสังคมเนี่ยว่าอเมริกาไหนบอกว่าเป็นประเทศที่เสรีเป็นประเทศที่พยายามจะเน้นความเท่าเทียมแล้วทำไมคนที่ยากจนคนแค้นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะนอกเหนือจากภาพของความยากจนแล้วเป็นคนยากจนประเภทผิวสีด้วยที่ถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพที่ต้องเผชิญชะตากรรมกับหายนะภัยทางธรรมชาติด้วยตัวเองเนี่ยนะคะในฐานะที่โอบามาเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกทุกคนก็คาดหวังมากว่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ1 สมัยก็ผ่านไปพร้อมกับภาวะรักษาตัวรอดให้อยู่ในสมัยที่2ได้ก่อนพอสมัยที่2ปุ๊บก็คิดกันนะเอาละครั้งนี้แหละจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ปีนึงแล้วเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่โอบามาพยายามจะเน้นในสปีชครั้งนี้นะคะก็คือว่าเอาละงานนี้อเมริกาจะต้องมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะประเทศไทยทันสมัยกว่าปรับไปก่อนนี่นะคะอเมริกาจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้มาอยู่ที่ประมาณสักสำหรับคนที่เป็นเขาเรียกอะไรทำคอนแทคกับรัฐบาลเนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำงานในรัฐบาลเนี่ยอย่างน้อยๆจะต้องอยู่ที่ 10.10 US ดอลลาร์ 10.10 เหรียญเนี่ยนะคะถ้าเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสัก 6.10 ก็ประมาณสักคูณถ้าเป็น US ดอลลาร์ก็คูณประมาณ32นะอาจารย์มันสักเท่าไหร่300 กว่าบาท300 กว่าบาทครับต่อชั่วโมงนะคะต่อชั่วโมงนะคะของเรายังคงเป็นวันอยู่ก็ว่ากันไปนอกเหนือจากตรงนั้นเนี่ยนะคะก็มีการพูดคุยกันมากว่าโอบามาพยายามเน้นว่าโอเคเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อาจารย์คงจำได้กับกรณีชั้นดาวของที่โอบามาเผชิญมาคนละแบบของเราอะนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่เรียกง่ายๆว่าเสนอกฎหมายอะไรไปเนี่ยก็ไม่ผ่านสภาเหตุผลก็เพราะว่าโอบามานั้นมาจากเดโมแครตนะคะแต่ว่าสภาโดยเฉพาะคอนเกรสของอเมริกันเนี่ยก็ประมาณว่าริพับลิกันไปซะเกินครึ่งนี่นะคะแล้วก็สภาล่างเนี่ยนะคะสภาสสเนี่ยก็แหมก็ริพับลิกันอีกแล้วแหละที่ตลกก็คือระบบอเมริกันที่เขาน่ารักกันนะคะก็คือสภาริพับลิกันก็ครองไปบริหารก็ให้เดโมแครตแล้วกันแต่เขาก็ยังทำงานกันได้นะคะแหมบ้านเรานี่มันช่างแตกต่างก็เอาไว้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะนอกเหนือจากเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่โอบามาเน้นนักเน้นหนาในเรื่องของการปรับค่าแรงก็คือเน้นว่าสังคมอเมริกาถึงคราวจำเป็นอย่างยิ่งแล้วแหละที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
ความไม่เท่าเทียมกันทางรายได้ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อสถานะทางสังคมด้วยปัญหาในเรื่องของการกระจายรายได้เนี่ยนะคะเป็นปัญหาหลักมากๆสิ่งหนึ่งที่โอบามาพยายามจะทำก็คือว่าพยายามจะสร้างงานเพื่อที่จะทำให้คนที่เป็นชนชั้นกลางเนี่ยนะคะได้กระจายตัวมากขึ้นได้ทั่วถึงมากขึ้นเพื่อที่จะดึงให้คนที่เป็น labor worker เนี่ยคือคนที่ทำงานใช้แรงงานเนี่ยขยับฐานะขึ้นมาอีกพูดง่ายๆก็คือว่าสำหรับพรรคอย่างเดโมแครตแล้วเนี่ยนะคะการจะแก้แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะมองว่าไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือต้องขึ้นยกแผงพอขึ้นยกแผงปุ๊บเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นมานะคะว่าแล้วงานนี่จะเป็นงานจากตรงไหนหรอก็ท้ายที่สุดก็ได้คำตอบมาว่าก็ต้องเป็นงานที่มาจากภาครัฐอีกแล้วเอาเงินมาจากไหนหรอโอบามาก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสิ่งที่พวกเราพอจะคิดกันได้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะพวกเราในที่นี้ก็คือโดยเฉพาะพวกนักเศรษฐศาสตร์นี่นะครับที่เขาพอจะคิดกันได้คือแปลว่าอเมริกาภาครัฐจะต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้นใช่ไหมถ้าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมันแปลด้วยว่ากู้อีกหรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ริพับลิกันเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าถ้าไม่กู้เรารู้นะเพราะนายก็ไม่ได้พูดชัดว่าจะกู้สรุปแล้วก็คือจะขึ้นภาษีใช่ไหมทีนี้คนอเมริกันก็เลยอยู่ในระหว่าง2ทางเลือกเนี่ยนะคะจริงๆประเทศไทยตอนที่จะบอกว่าจะขึ้น300 บาทนี่นะคะก็มีการพูดคุยเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรแล้วก็เห็นซับไซด์ไปเห็นเงียบหายไปแล้วสรุปง่ายๆก็คือว่างานมีสร้างขึ้นมาแน่แต่ภาษีก็มีเหมือนกัน ก็คงต้องรอเป็นระยะนะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนอกเหนือจากเรื่องทำนองนี้แล้วเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่ประเทศอย่างเราที่ไม่ใช่คนอเมริกันจับตามองเนี่ยนะคะก็คือว่าตกลงState of the Union ครั้งนี้เนี่ยตกลงแล้วทิศทางของนโยบายต่างประเทศอเมริกันจะเป็นแบบไหนอเมริกันยืนยันนะคะว่าถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานแน่แล้วก็จริงๆนี่ก็เป็นไฮไลท์ของนโยบายของโอบามาตั้งแต่โอบามา1ก็ทยอยถอนมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วพูดค่ะณเวลานี้อัฟกานิสถานเนี่ยไม่ใช่พอยท์ที่คนทั่วโลกสนใจสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะคนทั่วโลกตอนนี้เนี่ยสนใจอยู่แค่2จุดไหนๆก็พูดถึงอัฟกานิสถานแล้วก็เอาไปทางด้านฝั่งตะวันออกกลางก่อนแล้วกันนะคะที่ใกล้ไปทางนั้นคนก็สนใจอยู่ว่าเสร็จแล้วศึกคู่ใหม่เนี่ยจะเกิดหรือเปล่าที่เก่งๆกันมา 2-3 ปีแล้วเนี่ยนะคะก็คือความแนวโน้มของความขัดแย้งดิฉันไม่ได้บอกว่าความขัดแย้งนะคะแนวโน้มของความขัดแย้งระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์คือก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกากดดันอิหร่านอย่างมากๆในเรื่องของนิวเคลียร์หลังๆนี่โอบามาพูดเบาลงนะแค่บอกว่าก็ถ้าจะทำก็ให้มันอยู่ในกฎระเบียบกฎเกณฑ์ที่สังคมนานาชาติยอมรับก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีก่อนหน้านี้ที่ทำไม่ได้ยอมรับที่นิวเคลียร์แล้วก็คือเขาก็ตีความกันมากมายนะคะภายใต้คำสไตล์นั้นแต่ดิฉันว่าสิ่งที่เราสนใจกันเยอะหน่อยเนี่ยไม่ใช่คู่อิหร่านกับซาอุสักเท่าไหร่คู่ที่เราสนใจมากที่สุดดิฉันคนหนึ่งนะคะที่จับตามองมากก็คือคู่ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นตั้งแต่ปลายปีมาเนี่ยนะคะแหมมีมหกรรมสีสันอย่างตื่นเต้นตื่นตะลึงจริงๆก็ช่วง2ปีเนี่ยนะคะแต่ว่าเผอิญช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่มันหนักหนาพอสมควรโดยเฉพาะการที่จีนนั้นประกาศก่อนหน้าที่ดิฉันจะทำรายการนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยนะคะประมาณสักช่วงพฤศจิกายนก็คือประกาศเขตห้ามบินคือใครจะบินเข้ามาในเขตทะเลจีนใต้ซีกตรงนี้โซนตรงนี้ต้องขออนุญาตจีนเท่านั้นถ้าไม่ identify จีนถือว่าละเมิดน่านน้ำละเมิดน่านฟ้าและละเมิดอธิปไตยพูดง่ายๆอย่างนี้มันสงครามนี่นะคนก็กังวลเนี่ยนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าฝ่ายอเมริกาเนี่ยนะคะเรายังคงลืมไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าจะปรากฏตัวไม่ชัดเท่าไหร่แล้วก็คือกองเรือที่7ยังอยู่โอกินาวายังมีที่ฟูเตนหมายังอยู่นะคะเป็นสควอดรอนของไฟเตอร์เจ็ตยังอยู่แล้วก็มีบอมเบอร์อยู่ที่นั่นด้วยเนี่ยนะคะอเมริกาก็บอกจีนคงบัฟเฉยๆแหละคงไม่เอาจริงอะไรมากมายหรอกก็ยังไม่เอาจริงแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่เอาจริงนะคะตอนนี้ที่เรากังวลกันอเมริกาก็เลยส่ง B-52 เนี่ยนะคะ B-52 เนี่ยบินโฉบเข้าไปแล้วก็โฉบออกมาอะไรประมาณนั้นรุ่นนี้เก่าประมาณ30ปีแล้วนะครับ แต่ยังมีประสิทธิภาพค่ะแล้วก็จบท้ายด้วยการปีที่แล้วนะคะจบท้ายด้วยการที่ชินโซอาเบะก็ไปเคารพยาสึคุนิเนี่ยนะคะศาลเจ้ายาสึคุนิคนก็
จริงๆดิฉันก็อยากให้แฟร์กับญี่ปุ่นนิดนึงนะคะเวลาที่ไปยาสึคุนิทีไรคนก็จะมักไปนึกถึงเหตุการณ์ตอนสงครามโลกครั้งที่2นี่นะคะแต่จริงๆแล้วยาสึคุนิเนี่ยเป็นศาลเจ้ารวมของสำหรับคนญี่ปุ่นเขาอาจจะเรียกว่าเป็นวีรชนนะคะที่ไม่เฉพาะสงครามโลกครั้งที่2มีสงครามโลกครั้งที่1มีสงครามสารพัดสงครามอยู่ในนั้นตั้งแต่สมัยเมจิถ้านึกไม่ออกก็นึกไปถึงล้าซามูไรอะไรแบบนั้นนะคะก็มีพอมีตรงนี้ปุ๊บก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียดมากมายอเมริกาก็เลยลำบากใจว่าจะไปทางไหนดีจีนก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่าจีนนี่ถือพันธบัตรอเมริกันเยอะมากญี่ปุ่นถ้าทิ้งอเมริกันก็คงจะต้องตอบคำถามชาวโลกมากมายมหาศาลไหนเธอบอกว่าญี่ปุ่นนี้คือมิตรรักสนิทนักหนาแล้วจะเอายังไงและที่เด็ดขาดไปกว่านั้นดิฉันจะไปพูดเอาช่วงที่3ของตอนแรกนี้นะคะก็คือท่าทีของชินโซอาเบะอันนี้น่าสนใจอาจารย์มีอะไรที่หลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นดิฉันเหลือเวลาไม่มากเนี่ยนะคะขออนุญาต summarize what I just said in Thai so for this second break I talk about the Obama State of Union speech as usual actually I should say that annually the American president will take this time of the year to announce what is going on and what should be their plan ahead for the years. For this year, Obama highly emphasized on the problem, economic problem specifically based on economic inequality. He said that he tried to raise the minimum wage for the new federal contract staff.So, from now on, those who have the contact with the federal will receive hourly rate. At least the minimum is $10.10 hourly, not per day like Thailand, just hourly. Oh, what a difference between Thai and American. We should migrate to American, right? Okay, apart from this, Obama still highlight that in order to keep up his promise, he has to create more jobs. Okay, so many people ask what kinds of jobs and how those kinds of jobs will be fun. Nothing is clear from right now, but it's currently said that so many, the financial and economic analysts expect that Obama will raise the taxes in various section of the tax, the income tax, the corporate tax, and of course the consumption tax, which is the easiest way, like those in Thailand know best. Okay, apart from that, we try to highlight on his foreign policy direction. Obama seemed to play down the U.S. role in Afghanistan. He kept his promise. He tried to draw out American soldiers there, and he said that next year, I'm not sure whether it's next year or the end of this year, all the American soldiers will be pulled out from Afghanistan. But the thing is that he said likely that American will not not totally object Iranian nuclear program, but the Iran leader have to verify that his program is operate under the international regulation. Of course, you have to read in the bracket that this regulation is dominated by American experts. Apart from that, I said about the very critical tensions that Obama tried to balance, which is quite so many say that it's impossible. I just say that I try to convince that perhaps those guys, American under Obama periods, can find an amazing way to balance between China and Japan, which I will talk more about Japan and Shinzo Abe direction. This kinds of tension in South China Sea. Okay, เราไปพักเบรกกันค่ะ
That's the Lan Hua Hua is a traditional Chinese song. Actually, I think that I should try to find the erhu version. This one is not the erhu. This one is violin version. So sorry about that. For this break, the last break of this first part, I will talk about, wow, this year is quite stunning indeed, specifically when Shinzo Abe, the current Japanese Prime Minister, take the street and not take the street, take the state. He mentioned what's going on in the East China Sea. That is Chinese version of calling that area, but the Japanese call it the Japanese Sea. Actually, in the American document, the map also call that area Japanese Sea. Yes, but currently, American Foreign Ministry changed the document to call that area by using both names. So from now on, that area will call East China Sea / Japanese Sea in the American document. Wow, very interesting indeed. Okay. เบรกนี้นะคะเบรกสุดท้ายเราจะพูดกันเรื่องท่าทีที่ทำให้ดาวอสครั้งนี้เนี่ยนะคะดาวอสคือการประชุม World Economic Forum เนี่ยนะคะซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงปลายหน้าหนาวกำลังจะเข้าสปริงเนี่ยแหละค่ะจัดที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ปกติเนี่ยนะคะดาวอสเนี่ยเขาก็จะไฮไลท์กันประมาณปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเศรษฐกิจประเภทแมคโครประเภทมหาภาคเนี่ยนะคะนโยบายการคลังจะไปทางไหนดีหรือว่านโยบายการเงินคุณจะต้องปรับเข้าหากันอย่างไรอะไรแบบนั้นเนี่ยนะคะเมื่อหลายปีก่อนจริงๆนับตั้งแต่ดาวอสประมาณสักปี2008 2009เนี่ยนะคะก็จะพูดกันอยู่แต่เรื่องของ sovereign debt เป็นหลักเนี่ยนะคะในยุโรปตอนนั้นก็จะเริ่มมาจากกรีซอะไรพวกนั้นเนี่ยนะคะถ้าท่านผู้ฟังที่ติดตามสนใจเรื่องราวเหล่านี้พอจะจำได้แต่ตอนนี้สถานการณ์ในยุโรปก็ดูเหมือนจะคลี่คลายอยู่พอสมควรเพราะว่าสเปนเองก็ดูจะมีอัตราการว่างงานที่ลดน้อยลงกรีซเองก็ดูจะปัญหาไม่มากนักตอนนี้ที่ตกหนักหน่อยก็ยังคงเป็นอิตาลีอยู่อะไรแบบนั้นเนี่ยนะคะเรื่องราวก็เลยกลับมามองกันยังประเทศที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจจริงๆถ้าท่านผู้ฟังที่สนใจข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะคะคงจะจำกันได้ว่าประมาณสักช่วง
ก่อนจะสิ้นปีนะคะเรียกว่าเป็นข้อมูลประมาณไตรมาสที่3ต่อไตรมาสที่4เนี่ยก็จะเห็นว่ามีกระแสข่าวสารออกมาอยู่พอสมควรเนี่ยนะคะว่าตลาดของประเทศที่เกิดใหม่ที่เรียกว่าเป็น emerging market เนี่ยนะคะอย่างตลาดไทยก็ดีตลาดอินโดนีเซียตลาดในละตินอเมริกาที่หวนกลับมาเนี่ยนะคะตลาดของโซคอลที่เรียกว่า BRIC country เนี่ยนะคะ BRIC ก็จะมีบราซิลมีรัสเซียมีอินโดนีเซียมีไชน่าแล้ว S ตัวสุดท้ายก็คือ S ไซแอฟริกาเนี่ยนะคะเอาเข้าจริงมันไม่ได้หรูหรามันไม่ได้สดใสเหมือนอย่างที่คาดการณ์กันไว้เมื่อประมาณสัก5-6 ปีที่แล้วหรืออาจจะเดทแบ็กประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะตลาดพวกนี้มีปัญหาเยอะพอสมควรก็กังวลกันอยู่ว่ายังไงดีเนี่ยหรือว่าเราจะต้องพึ่งจีนอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบนั้นเอาจีนก็พยายามจะลดความร้อนแรงทางเศรษฐกิจนี่นะคะพยายามที่จะบีบเศรษฐกิจตัวเองให้โตไม่เกิน 7.5 แต่ดิฉันก็รายงานให้ทราบไปแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจีนยังทำไม่ได้ตามเป้าก็ยังสูงอยู่ก็คือ 7.8 เนี่ยนะคะจริงๆมีคนบอกด้วยซ้ำไปว่าเกือบจะแตะ8แหละแต่ก็ประมาณนั้นนะคะตัวเลขที่เขาประกาศอย่างเป็นทางการนั่นแปลว่ายังไงก็ยังต้องจับตาดูไปที่จีนเนี่ยนะคะพอจับตาดูไปที่จีนปุ๊บแหมก็ต้องเห็นประเทศข้างๆเนี่ยนะคะญี่ปุ่นเนี่ยนะคะจริงๆญี่ปุ่นถามว่ามีเงินไหมมีญี่ปุ่นมีหนทางใช้เงินไหมมากมายจนหลายๆคนกังวลว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยมันจะสอดรับไปกันไหมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นของญี่ปุ่นมีหลายอย่างเลยนะคะอาจารย์อาจจะสัปดาห์หน้าแล้วกันอยู่ในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังจะเปลี่ยนผู้ว่าโตเกียวผู้ว่าโตเกียวก็ขอให้นึกสเกลถ้านึกสเกลประเทศไทยก็เหมือนเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะคะแต่ว่าของเขาดูเดือดเผ็ดมันกว่าเยอะแล้วก็คนที่ลงสมัครเป็นผู้ว่าโตเกียวครั้งนี้เนี่ยค่ะอาจารย์มีอดีตนายกอยู่หลายคนพอสมควรแล้วก็มีการแท็กทีมด้วยเอาไว้จะมาเล่าให้ฟังนะคะโดยที่นโยบายหนึ่งเนี่ยก็สอดรับกับสิ่งที่ชินโซอาเบะกำลังเผชิญหน้าอยู่พอสมควรนั่นก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยญี่ปุ่นจะเป็นชาตินิวเคลียร์ไหมก็คือในกรณีของฟุกุชิมะนั่นมีปัญหามากเลยนะคะเอาไว้ค่อยมาเล่ากันตรงนั้นแต่สิ่งที่ชินโซอาเบะไปพูดที่ดาวอสนี่นะคะมิติทางเศรษฐกิจเนี่ยแทบพูดง่ายๆไร้ความหมายเลยนะเพราะชินโซอาเบะพูดขึ้นมานี่นะคะก็คือจริงๆแล้วเราอยากจะพูดให้ทุกท่านทราบว่ามีความตึงเครียดเล็กน้อยเกิดขึ้นในแถวๆบ้านเราอะไรประมาณนั้นนะคะสิ่งสำคัญก็คืออาเบะเนี่ยดันไปใช้ความเปรียบค่ะอาจารย์เป็นความเปรียบเมื่อประมาณสัก100 ปีพอดีเลยปีนี้2014ดิฉันก็เคยคิดอยู่เหมือนกันนะคะแต่คิดไม่ถึงว่าตอนคิดสไตล์แบบนี้นะคะมองตัวเองอยู่ว่าเรามองโลกแง่ร้ายไปหรือเปล่าแต่พอชินโซอาเบะพูดอย่างนี้ดิฉันเริ่มมีความรู้สึกว่าเราคงไม่ได้มองโลกแง่ร้ายอยู่คนเดียวชินโซอาเบะเปรียบอย่างนี้ค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจีนแล้วก็ท่าทีที่แข็งกร้าวของจีนต้องไม่ลืมนะคะว่าจีนยังคงเป็นประเทศถ้าในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราก็ยังมองว่าจีนเป็นประเทศแบบสไตล์เรียลลิสต์เนาะสไตล์สัจจนิยมก็คือ might is right แล้ว might ของจีนนั้นไม่ได้หมายถึงแค่กำลังทหารนะคะจริงๆห้ามลืมเด็ดขาดว่าเมื่อไม่นานมานี้จีนเพิ่ง launch ship carrier ที่สันนิษฐานว่าน่าจะติดนิวเคลียร์ได้ด้วยนะคะถึงแม้ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ย launch เข้าสู่นั่นกองเรือที่เรียกว่าหนานไห่ฟลีทเนี่ยนะคะก็ญี่ปุ่นก็แยงอยู่เหมือนกันแหละนอกจากเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยจีนก็ดันประกาศไอ้เขตห้ามบินนั้นขึ้นมาอีกแล้วก็กดดันอเมริกันอีกญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยนะทำตัวเนี่ยดิฉันทำท่าแบบชินโซอาเบะเลยจีนเนี่ยทำตัวเหมือนกับเยอรมันเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วสงครามโลกครั้งที่1ใช่แล้วตอนนั้นเนี่ยเยอรมันก็พยายามอยากจะเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกที่เป็นอยู่ในความหมายของชินโซอาเบะก็คือว่าจีนพยายามจะเปลี่ยนแปลงระเบียบในเอเชียที่เป็นอยู่สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องพูดเพราะพวกเราก็รู้กันดีอยู่นี่นะคะว่าระเบียบที่เป็นอยู่ก็คือต้องมีสหรัฐอเมริกาเป็น number 1มีญี่ปุ่นเป็น number 2แล้วก็จะต้องมีกฎหมายที่เรียกว่าสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกาเนี่ยนะคะเป็นกระดูกสันหลังหลักชินโซอาเบะพยายามจะบอกว่าสิ่งที่จีนทำอยู่เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้และจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การที่
ประมาณว่าอันนี้ไม่ได้พูดชัดนะคะดิฉันตีความว่าการที่ผมไปยาสุคุนิเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องภายในบ้านไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกคุณประมาณนั้นแต่ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยยังไงมันก็ไม่มองไม่ได้หรอกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะคะอาจารย์ก็คือว่าครั้งเนี้ยปกติศึกเรื่องยาสุคุนิเนี่ยนะคะญี่ปุ่นกับจีนนะไม่พูดเรื่องนี้มาประมาณสักน่าจะประมาณสองสมัยปกติของนายกญี่ปุ่นเนี่ยนะคะแต่เผอิญประมาณสัก 7-8 ปีมาเนี่ยนายกญี่ปุ่นเปลี่ยนบ่อยจนขี้เกียจจะจำเนี่ยนะคะแต่ว่าทุกคนเลยจริงๆตั้งแต่ถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่นายกที่มาจากพรรคสังคมนิยมที่ตัวสูงๆนะคะเอาไว้จะจำรายละเอียดมาพูดให้ฟังใหม่เนี่ยเป็นคนแรกที่ค่อนข้างจะพูดชัดว่าญี่ปุ่นขอโทษกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ไม่มีการพูดกันเรื่องนี้นายกญี่ปุ่นก็คือถ้าจะไปยาสุคุนิชายก็ไปเป็นการส่วนตัวไม่มีสเตทวิสิตไม่มีนำพาอะไรพวกนั้นไปก็เรื่องก็เงียบๆไปนะคะแต่ครั้งนี้แหมจริงๆก็ก่อนจะปีใหม่เนี่ยนะคะดิฉันก็ตาโตเห็นชินโซอาเบะไปที่ยาสุคุนิเนี่ยนะคะครั้งนี้มันต่างไปที่มันต่างไปมากๆเนี่ยก็เพราะว่าความตึงเครียดในทะเลจีนตะวันออก/ทะเลญี่ปุ่น เดี๋ยวต้องทำตามอเมริกันเล็กน้อยเนี่ยนะคะคือบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของเขตห้ามบินนะอาจารย์จริงๆในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแลกทดสอบอาวุธกันข้ามกันไปมาอยู่พอสมควรระหว่างกองเรือญี่ปุ่นจริงๆญี่ปุ่นไม่มีกองกำลังทางเรือของตัวเองนะคะเป็นหน่วยที่เรียกว่า self defense force เป็น navy force ของตรงนี้เป็น marine จริงๆก็เป็น marine เนี่ยนะคะก็เข้าไปบริเวณเกาะที่ทางญี่ปุ่นเรียกว่าทาเคชิมะทางขอโทษค่ะทาเคชิมะนั่นกรณีอีกกรณีนั่นกรณีเกาหลี อันนี้ก็คือซูชิมะเนี่ยนะคะกับกรณีของทางด้านจีนกรณีเตียวหยูเนี่ยมันก็แห้งมาประมาณ2 ปีเนี่ยปี2 ปีเนี่ยจีนดันมาประกาศไอโซนนั้นปุ๊บญี่ปุ่นก็มีความรู้สึกเอาจีนกดดันก่อนตัวเองก็ทำบ้างแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่2ประเทศนี้ค่ะปัญหาที่เราจับตามองกันก็คือว่าทั้ง2ประเทศเนี้ยพูดง่ายๆว่าโยนหินถามทางอเมริกันทั้งคู่ว่าตกลงนายจะไปทางไหน นายจะเลือกใครเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ข่าวที่ควรจะเด่นเนี่ยนะคะก็คือข่าวว่าญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆตอนนี้อยู่ในภาวะที่เรียกง่ายๆว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวจริงๆเมื่อวานนี้ฉันเห็นข่าวทางทีวีเราเนี่ยนะคะก็เขาแสดงให้เห็นค่ะข่าวทางทีวีที่เขาแสดงให้เห็นการจบการศึกษาของนักเรียนอาชีวะญี่ปุ่นค่ะอาจารย์ก็เยอะมากปีนี้ก็จะหน้าตาสดใสกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีโอกาสจะได้งานเพราะเศรษฐกิจญี่ปุ่นเริ่มฟื้นขึ้นเราก็เลยมาคิดกันว่าจริงๆแล้วดาวอสครั้งเนี้ยอาเบะน่าจะพูดเรื่องอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็คนก็คงจะมองกันว่าญี่ปุ่นนั้นจะมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจอย่างไรปรากฏว่าฉากการเปลี่ยนแปลงไปไฮไลท์ อยู่ที่การเปรียบเทียบจีนญี่ปุ่นกับอังกฤษแล้วก็เยอรมันเมื่อ100 ปีพอดิบพอดีคงไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเพราะหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะคะ For this last section we talk about what's going on in the Davos 2014. As usual, those of you who knows about Davos, the annual events of the World Economic Forum, we might expect that we should learn about the economic macro future or projection, like what kinds of the financial policy will be, what kinds of the what is called the ways or those of relation between the famous corporate, between the government, between the labor and between the industry will be. But actually this year is also like that. But the thing is, when Shinzo Abe, the current Prime Minister of Japan, said in the parallel term that what the Chinese leader done so far, specifically announcing the flying zone, the declaration of the flying zone, that everyone who fly over the so-called China Easy, or as the Americans said, please slash the Japanese seat also around that area. You should notify the Chinese authority first. For Japan, this is very, very unacceptable. And Japan says,
this kinds of action from Beijing is like those that the German in the Kaiser period about 100 years ago have done. That means if that time this kinds of action from Germany try to ignite some change in the international structure that hold by England, the and British France, Empire, yes. If it's like that, that meant war. But parallel to this period, what China or what the Beijing leader done so far, specifically from Shinzo Abe idea, the Chinese leader tried to alter the international structure backboned by Japan and of course America. That's why I said for this time of the year, if I were Obama, I will say that, China and Japan, please calm down. Please let me stay peacefully until I finish my second term. But perhaps it's not like that. Actually, if you remember well, the conflict between Japan and China is this round, because they have so many conflicts, so many rounds. But this round is started around, I think it's around 1 or 2 years ago, about the disputing claimant on the Rocky Island. I should say the Rocky Island. The Rocky Island, อาจารย์ลุงพงษ์ said is the the name of the islands. Tsushima. The Tsushima, right? Yeah. The Tsushima, the Diaoyu in the Chinese term. Why so many people in so many parts of the world are? Why that kind of more than inhabitant area, right? There's so many rocky area around there. Why that kind of island have so many important that you two big guys of Asian arena try to fight against each other in order to occupy that land? Please reconsider if you think in that fashion, because that area is very, very significant in the strategic terms. เราไม่มีเวลาเหลือมากแล้วนะคะเราจะไปเปลี่ยนช่วงที่2ของรายการกันแล้วก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของรัฐศาสตร์มสท.ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่ช่วง2ของรายการ World Around the Clock นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์อาเซียนและการระหว่างประเทศนะคะ Center for ASEAN and International Studies or CAIS in shortเราพูดคุยกันถึงรัฐศาสตร์มสท.เราเนี่ยนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของโครงสร้างวิชาซึ่งมีวิชาที่หลายๆสถาบันแอบอิจฉาตาร้อนนะคะแต่ว่านักศึกษามสท.เองเนี่ยกุมขมับ วิชานั้นก็คือวิชาความสัมพันธ์ไทยระหว่างไทยกับต่างประเทศซึ่งสำหรับท่านที่ยังศึกษาอยู่นะคะของรัฐศาสตร์วิชานี้ยังเป็นวิชาบังคับนะคะเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราสอบผ่านหรือยังถ้ายังสอบไม่ผ่านวิชานี้นะคะยังไม่ได้รับปริญญานะคะสำหรับท่านที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นนักศึกษามสท.โดยเฉพาะเป็นนักศึกษารัฐศาสตร์ดีไหมดิฉันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะวิชานี้อาจจะไม่ใช่วิชา compulsory แล้วคืออาจจะไม่ใช่วิชาแกน9ตัวอันนั้นอยู่ในระหว่างของการปรึกษาหารือแล้วก็อยู่ในระหว่างของการปรับปรุงหลักสูตรค่ะเอาไว้มีรายละเอียดคืบหน้าอะไรยังไงดิฉันจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อาจารย์ลุงพงษ์จะพูดถึงเรื่องของครับเขาจะต่อแขนงวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคืออาจารย์วราท่านคล้ายๆกับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเวลาปรับปรุงหลักสูตรเนี่ยวิชาความสัมพันธ์ระหว่างไทยต่างประเทศอาจจะกลายเป็นวิชาเลือกอาจจะเป็นวิชาเลือกไม่ใช่วิชาบังคับทีนี้ขอย้อนไปนิดถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รู้อยู่เนอะอาจารย์แต่ว่าเข้าใจเห็นใจความลำบากใช่ครับคือจะขอย้อนไปนิดหนึ่งจากรอบที่แล้วที่เราคุยกันคือตอนที่เราเปิดแขนงวิชา2แขนงเนี่ยทฤษฎีและรัฐศาสตร์ก็ดีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ดีเนี่ยมันมีปัญหาว่าเมื่อเราจะเปิดวิชาสอนรัฐศาสตร์ในมหาลัยเปิดอย่างมสท.เนี่ยนะครับเพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยมันไปซ้ำซ้อนกับมหาลัยปิดที่เขามีวิชารัฐศาสตร์แล้วมันจำเป็นหรือไม่ที่จะเปิดได้ต้องขออนุญาตใช่ไหมครับต้องขออนุญาตทำเรื่องขออนุญาตทางการเลยเมื่อ
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเลี่ยงว่าเราจะสอนวิชาที่ไม่ซ้ำซ้อนกับวิชารัฐศาสตร์ทั่วไปคือเข้าใจมันเป็นความจำเป็นของยุคสมัยแต่อาจารย์แปลกในปัจจุบันนี่เห็นสถาบันราชภัฏก็ดีหรือถ้าที่อื่นก็เปิดรัฐศาสตร์ไม่เห็นมีใครคัดค้านเลยใช่ไหมครับก็ยังแปลกเลยเพราะนั้นชื่อแขนงวิชามันถึงแปลกที่อาจารย์ว่าไงเราจะใช้คำว่าการปกครองก็ไม่ได้การปกครองที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีธรรมศาสตร์เรียกการเมืองการปกครองค่ะอาจารย์เราก็เลยต้องเลี่ยงมาเป็นทฤษฎีและเทคนิคทางรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับซึ่งก็เลยสร้างความสับสนเล็กน้อยมันเกิดอะไรเราเอาวิชาบางส่วนที่มันเกี่ยวกับพวกปรัชญาและแนวคิดทางรัฐศาสตร์เนี่ยใส่มาในตรงนี้ด้วยนะครับใส่ปมในการปกครองแล้วก็พวกการปกครองท้องถิ่นต่างๆแล้วก็วิชาของรปศหรือรัฐประศาสตร์เนี่ยการคลังงบประมาณอะไรปนอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแขนงนั้นก็แต่วิชาพวกอะไรล่ะรปศเนี่ยพวกรัฐศาสตร์แขนงความสัมพันธ์ประเทศก็ต้องเรียนด้วยนะครับมันก็ปนเป็นวิชาเลือกนะครับอันนี้คือยุทธวิธีที่เราเปิดยุทธวิธีเลยนะและอีกอันนึงแขนงความสัมพันธ์ประเทศจริงๆแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยไม่ใช่ชื่อวิชาแขนงวิชาความสัมพันธ์ประเทศนะครับชื่อวิชาแขนงวิชาความสัมพันธ์ประเทศและการเมืองเปรียบเทียบไม่ใช่การเมืองการปกครองเปรียบเทียบการเมืองการปกครองเปรียบเทียบใช่ครับการเมืองการปกครองเปรียบเทียบถามว่าทำไมถึงต้องมีการเมืองการปกครองเปรียบเทียบก็เพื่อจะเลี่ยงว่าไม่ใช่วิชาความสัมพันธ์ประเทศที่เปิดกันไปแล้วทั่วไปในหลายมหาวิทยาลัยไม่เกลอนะอะไรทำนองนี้นะครับแล้วเราก็เอาวิชาแล้วก็มีวิชาที่เกี่ยวกับระบบการเมืองการปกครองเปรียบเทียบมาใส่สักวิชาหนึ่งนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อที่จะให้ดูมันแตกต่างให้ดูแตกต่างต้องหาความแตกต่างทีนี้ไม่ต้องสร้างอัตลักษณ์ใช่ครับทีนี้ชุดวิชาของมสท.รัฐศาสตร์เราเนี่ยก็เหมือนกับชุดวิชาของในสาขาวิชาอื่นน่ะวิชาหนึ่งเนี่ยเราให้เป็น6หน่วยกิตใช่ไหมครับในขณะที่มหาลัยอื่นนี่เขาจะ3หน่วยกิตนะครับวิชาหลักๆก็3หน่วยกิตแล้ววิชาเสริมเขาก็จะ2หน่วยกิตแต่ของเรานี่6หน่วยกิตรวดเลยเพราะฉะนั้น6หน่วยกิตเนี่ยนักศึกษาก็ต้องเรียนวิชาเทอมนึงเนี่ยไม่มากกว่า3วิชาคุณจะเรียน1วิชา2วิชา3วิชาก็ได้นะครับแต่ไม่มากกว่าเพราะฉะนั้นชุดวิชาที่เราผลิตเนี่ยแต่ละวิชาเนี่ยเมื่อเป็น6หน่วยกิตเนี่ยจึงมีปริมาณเนื้อหาเยอะนะครับเยอะเหมาะสมกับ3ชุดวิชาต่อ1เทอมที่มหาลัยอื่นเขาเรียน6หรือ7ใช่ไหม6หรือ7วิชาต่อเทอมนักศึกษาบอกว่าเนื้อหาหนาแน่นมากจนสามารถเป็นหมอนหนุนได้อย่างดีใช่ครับอาจารย์แล้วเวลาเราเชิญอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิมาผลิตวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับในก็เหมือนสมัยปัจจุบันนะครับก็ไม่แตกต่างกันเราก็เชิญคนที่เป็นเกจิอาจารย์หรือคนที่ชำนาญเรื่องจริงๆเช่นเราจะเขียนเรื่องการเมืองกับปกครองในเอเชียแล้วก็จะแบ่งเป็นชุดของจะแบ่งเป็นหน่วยหรือว่าบทเนี่ยนะครับเป็นบทเรื่องจีนการปกครองของจีนการปกครองของญี่ปุ่นการปกครองของเกาหลีไปเรื่อยๆอินโดนีเซียนะครับเราก็จะเชิญคนที่มีความรู้ในที่ศึกษาประเทศนั้นโดยตรงจากสถาบันอื่นมาช่วยเหลือเรานะครับเราก็อาจารย์ของเราเองเนี่ยซึ่งชำนาญในประเทศต่างๆนะก็มีอยู่แล้วนะครับประเทศที่เหลือครับก็ช่วยกันในยุคนั้นเนี่ยผมจำได้นะครับอาจารย์ทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจริงๆเลยนะครับในยุคนั้นที่เรามีอาจารย์อยู่ประมาณ10 คนนะครับในยุคเปิดใหม่มีความสัมพันธ์ประเทศแค่4 คนอาจารย์นะครับ30 ปีผ่านไปเรามีตอนนี้ก็12เหลืออาจารย์ความสัมพันธ์4 คนเช่นเดิมตอนนี้เรามีพัฒนาการดีมากมีช่วงกลางๆที่พองออกมาเป็น 5-6 คนแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือ4 คนอย่างเดิมครับก็ตลกดีนะอาจารย์30 ปีของรัฐศาสตร์นะครับมีอาจารย์4 คนเองก็4 คนนี้แก๊งออฟโฟร์ดิฉันไม่เป็นเจียงชิงนะคะบอกไปก่อนทีนี้พอเรามีอาจารย์น้อยเนี่ยเราก็ต้องอาศัยที่จะเชิญอาจารย์ท่านผู้รู้จากมหาลัยอื่นเนี่ยมาช่วยเขียนนะครับมาช่วยเขียนชื่อวิชามีหลายครั้งที่เราเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นข้าราชการประจำด้วยเช่นจากกระทรวงการต่างประเทศจากสถานทูตนะครับเช่นเราเขียนเรื่องการเมืองการปกครองของอิหร่านเนี่ยเราก็เชิญมาเจ้าหน้าที่สถานทูตอิหร่านนะครับที่ท่านรู้ภาษาไทยเนี่ยถ้าเป็นคนไทยที่นั้นมาเขียนให้อย่างเงี้ยนะครับแล้วต้องเอาคนที่รู้เรื่องนั้นจริงๆมาเขียนให้เลยนะครับเพื่อจะให้
ตำราของเรามีคุณภาพนะครับค่ะก็ลำบากลำบนกันเล็กน้อยพอสมควรนะคะเพราะว่าจริงๆอย่างที่ท่านอาจารย์ลุงพงษ์พูดเอาไว้น่าสนใจมากนะคะว่า30ปีเรามีพัฒนาการที่จริงๆต้องใช้คำนี้ค่ะ30ปีนี้เรามีความคงที่สูงมากเรามีความคงที่อย่างถึงที่สุดนี่นะคะคือจริงๆเรา4คนเนี่ยนะคะไม่ไกลไปกว่า5คนเนี่ยนะคะเต็มที่สูงสุดก็6คนเนี่ยซึ่งดิฉันไม่เคยเจอพีเรียด6คนนะคะเต็มที่ก็ 4-5 คนเนี่ยก็คือว่าเราแบกรับโหลดของทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นในการทำงานจริงก็คือเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างสถาบันเนี่ยนะคะซึ่งการที่เราเชิญผู้เชี่ยวชาญไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคณาจารย์อาจจะเป็นท่านผู้ทรงคุณวุฒิในรูปแบบอื่นใดก็ได้ซึ่งมาผลิตตำราให้ท่านนักศึกษาอ่านเนี่ยนะคะตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยอดีตที่ชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการเมืองการปกครองเปรียบเทียบเนี่ยนะคะไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็สร้างความคลาดเคลื่อนในการเข้าใจให้กับนักศึกษาอยู่เยอะพอสมควรเพราะว่านักศึกษาจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอ่านตรงหลังการเมืองการปกครองเปรียบเทียบก็นึกว่านี่แหละคือการเมืองการปกครองที่มหาลัยอื่นๆเขาเข้าใจกันเพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นนักศึกษาที่ดิฉันใช้คำนี้ค่ะอาจารย์ไม่พร้อมมากนักที่จะเรียนรู้ทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคือด้วยความที่เข้าใจคลาดเคลื่อนตรงนั้นแหละก็เลยทำให้คือเข้าใจไปว่าจะเรียนอะไรเหมือนแบบที่คณะอื่นๆที่เป็นรัฐศาสตร์อื่นๆเขาเรียนในส่วนของการเมืองการปกครองก็เลยตกแล้วตกเล่าเพราะว่ามีอยู่เยอะอยู่พอทุกคนใช่ครับมีวิชาเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเปรียบเทียบเนี่ยนะครับในมหาลัยอื่นเนี่ยบางทีเขาจัดอยู่ในภาควิชาการปกครองใช่ครับแต่ของเรามาจัดในความสัมพันธ์เพราะผมก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ที่วางหลักสูตรสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ประกอบด้วยอาจารย์รัฐศาสตร์ด้วยและอาจารย์ทางด้านฟิลอื่นที่มาเป็นกรรมการด้วยนะครับก็เรามสทเราใช้ลักษณะของบูรณาการอาจารย์จากคณะอื่นเขาองค์จะเห็นว่าการเปรียบเทียบเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจเองครับผิดถูกไม่ทราบว่าการเปรียบเทียบเนี่ยบางทีเปรียบเทียบระบบการเมืองของประเทศต่างๆสถาบันของประเทศต่างๆกระบวนการทางการเมืองของประเทศต่างๆก็เลยเอาหลายๆประเทศมายำกันมันน่าจะเป็นเรื่องของการต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาอาจจะเข้าใจเป็นอย่างนั้นอันนี้ดิฉันมีข้อมูลค่ะอาจารย์ตรงนี้ตรงที่ว่าดิฉันเคยคุยกับท่านอาจารย์วิวัฒน์เนี่ยนะคะอาจารย์วิวัฒน์เอี่ยมไพวันก็เกษียณอายุไปหลายปีแล้วเนี่ยนะคะคือณเวลาแบบนั้นเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าคือจริงๆเราที่มสทเราเนี่ยคือคนวางหลักสูตรเข้าใจในระบบที่เป็นอเมริกันมากๆก็คือการเมืองการปกครองเปรียบเทียบเนี่ยในอเมริกันเนี่ยมันซีกมาทางโซน IR ค่ะมันมาทางโซน IR แล้วก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาอยากจะเผื่อพื้นที่ของการเมืองการปกครองไทยเนี่ยนะคะให้มีพื้นที่มากขึ้นเพราะว่าจริงๆอาจารย์วิวัฒน์เล่าให้ฟังว่าสมัยนู้นเนี่ยตอนเริ่มเลยเนี่ยการเมืองการปกครองไทยที่เราเรียกกันว่าแขนงเทคนิคทฤษฎีเนี่ยนะคะของเราเนี่ยก็คือเขาพยายามที่จะเปิดพื้นที่ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยนี่นะคะโดยเฉพาะฐานตำรวจเนี่ยได้มีโอกาสเรียนเพื่อปรับวุฒิการศึกษาเรื่องอะไรพวกนั้นเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะพยายามใส่พื้นที่ให้กับกฎหมายให้อะไรแบบนี้นะคะให้เยอะขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่าเอาวิชานี้มาอยู่กับแขนงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้นอีกอันนึงก็คือพวกข้าราชการแล้วก็พนักงานที่อยู่ตามต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นพื้นที่ของแขนงทฤษฎีและสิ่งทางรัฐศาสตร์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยจึงใส่วิชาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นกับส่วนภูมิภาคเลยเข้าไปเยอะมากเลยที่อาจารย์พูดนะครับเยอะมากเลยก็คือเราก็ต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้นะคะว่าก็คือมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่สนองความต้องการและความเปลี่ยนแปลงของมวลชนนะคะจริงๆไม่ได้หมายถึงมวลมหาประชาชนเนี่ยนะคะหมายถึงมวลชนเป็นหลักคือสมัยจังเลยไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันสมัยก็คือมวลชนในที่นี้ก็คือเมื่อประมาณสัก 20-30 ปีก่อนเนี่ยนะคะจริงๆมันก็คือเป็นเด็กรุ่นเบบี้บูมของเมืองไทยนะคะคนจำนวนมากเนี่ยคือไม่ได้สามารถผ่านเข้าไปสู่ระบบเอนทรานซ์ได้เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะเรียนรู้ไม่ได้แปลว่าอะไรแบบนั้นนะคะเราก็เลยคิดว่ามันมีคนที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบอย่างเป็นทางการได้เนี่ยคือรามคำแหงก็ไม่ใช่สามารถจะสะดวกสำหรับคนที่ทำงานเพราะฉะนั้นมสทเรานี่แหละเปิดกว้างตรงนี้ก็เลยส่วนหนึ่งพอคิดอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องคิดถึงคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดด้วยว่าเขามีสภาพความต้องการแบบไหนอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งมันก็นำไปสู่ความคิดที่เราอยากจะปรับหลักสูตรกันเพราะว่าณเวลานี้สูตรการคิด
ในการเข้าใจสังคมไทยเนี่ยมันเริ่มจะไม่ใช่เมื่อ 30-40 ปีก่อนแล้วมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะฉะนั้นก็คือส่วนหนึ่งของการพยายามปรับหลักสูตรค่ะเรามีเวลาประมาณสัก4 นาทีอาจารย์จะสรุปเล็กน้อยขอให้อาจารย์สรุปเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันครับ So for this second break of the second part we talk extensively about our IR program. At that time, it's not called IR. It's called International Relations and Government and Comparative Politics, right? So that part, I mean the government and the comparative politics, that part specifically, so many students told me that it make them confused. At first, they think that, because of this word government and the comparative politics, they choose this major because they think that they will learn some kind that quite similar to other political science student in the course what should it call the classroom based university like at ธรรมศาสตร์ or at จุฬาลงกรณ์ University but actually it's quite different because for our school our department political science school that word are part of the IR program and I talked to อาจารย์รุ่งพงษ์ that at that period I used to ask อาจารย์วิวัฒน์เอี่ยมไพวัน who is used to be our chairpersons of the board right our chairperson of the board is actually those other university called like a dean but I don't have more time to explain the difference. Actually, it's not the same. It's quite different. So we call it the chairperson. Ajahn Vivat told me that at that time, I mean those the pilot, the pioneer, like Ajahn Rumpong himself, try to understand what the Thai people in general, who is our target group to be our student at that time, think that they are lacking to enhance their educational life. And Ajahn Vivat said that because of that concept, so he tried to understand those who are in the bottom rank of the official, right? Those in the suburb or like those in the rural province, sort of. So they try to create space for law, the study of law, and Ajahn Rumpong told me that the local government, right, yes. and administrative sort of. Yes. That's why the word comparative politics have to be adjacent to our IR section. Of course, but right now, for those who currently enroll as our IR student, you are in the major called only international relations. We cut that part, that government and comparative politics out already. But for those who still not finished this program, you still have the word international relations and government and comparative politics with your degree, right? Right. My understanding correctly. So we will have another break. เราไปพักเบรกกันค่ะ 「
Welcome back to the last section of the second part of the World Around the Clock, which is sponsored by Center for ASEAN and International Studies, CAIS Archives in short. This program is broadcast every Thursday from 1 to 3 p.m. For those who wanna share your information or wanna ask any question, please contact us as 025 04 7355 025 04 7355 สวัสดีค่ะเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของช่วงที่2นะคะช่วงสุดท้ายนี้เรายังคงอยู่กับรายการ World Around the Clock แต่เป็นช่วงเวลาที่เราพูดคุยถึงเรื่องราวของการศึกษารัฐศาสตร์เรายังคงอยู่ที่การศึกษารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะของมสท.มหาวิทยาลัยเปิดที่เปิดจริงๆเราไม่มีระบบคลาสเรียนนะคะรามคำแหงนั้นแม้จะเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแต่ก็ยังมีระบบการศึกษาในห้องเรียนของเราห้องเรียนของเราคือทีวีค่ะห้องเรียนของเราคือตำราค่ะตำราที่นักศึกษาหลายท่านบอกว่าโอ้โหทำไมมันช่างคุ้มค่าเหลือเกินเป็นหมอนหนุนได้อย่างดีมากๆประมาณนั้นเนี่ยนะคะจริงๆแล้วนั่นแหละค่ะคือระบบของมสท.แล้วก็มีรายการวิทยุแบบนี้ละค่ะที่มาช่วยในการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่คิดว่าอยากจะมีข้อซักถามหรือว่าอยากจะมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะในเรื่องที่เราพูดคุยกันไปตั้งแต่เซกชันแรกจนกระทั่งถึงเซกชันนี้สามารถติดต่อมาได้ที่025047355 025047355ค่ะอาจารย์นุ่งพงษ์จะมาพูดคุยในรายละเอียดให้เราฟังเพิ่มเติมถึงเรื่องของจริงๆวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรามีเยอะเนาะครับคือเซสชั่นสุดท้ายนี่ก็คงจะพูดถึงชุดวิชาต่างๆนะครับในชุดของในแขนงวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับวิชาในแขนงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็หลากหลายนะครับเป็นวิชาที่พูดถึงตัวทฤษฎีก็มีนะครับเป็นพูดถึงอิชชูประเด็นต่างๆก็มีลงแอเรียก็มีนะครับแล้วก็พาดพิงไปถึงพวกกฎหมายระหว่างประเทศพวกองค์การระหว่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็มีพอสมควรนะครับวิชาแรกที่นักศึกษาผ่านพ้นจากวิชาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับต่างประเทศไปแล้วเนี่ยพวก IR ที่ต้องเรียนก็คือวิชาสังคมโลกนะครับวิชาสังคมโลกหรือ World Society เนี่ยเราจะเป็นการพูดถึงสภาพโลกแต่สภาพของสังคมโลกโดยทั่วไปนะครับเราจะเน้นถึงแฟกต์มากกว่าที่จะเป็นเข้าถึง theory หรือทฤษฎีนะครับให้นักศึกษาเข้าใจตั้งแต่วิวัฒนาการของสังคมโลกตั้งแต่สมัยอดีตมาสงครามโลกครั้งที่1 สงครามที่2หลังสงครามโลกครั้งที่2สงครามเย็นเนี่ยก็จะปูพื้นฐานให้เข้าใจนะครับเป็นการปูภาพโดยทั่วไปเราจะไม่เน้นลงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับมันให้เข้าใจทีนี้วิชาต่อมาก็คือระบบการเมืองเปรียบเทียบนะครับทีนี้ก่อนจะไประบบการเมืองเปรียบเทียบขอไปวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก่อนดีกว่านะครับวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือ international relations เนี่ยเป็นวิชาที่นี่แหละอันนี้คือตัวที่เป็นวิชาแกนหลักของแขนงวิชาความสัมพันธ์ของพวกเราคือมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยแนวคิดทฤษฎีนะครับเหมือนนักศึกษาที่เรียนเรื่องการเมืองการปกครองนักศึกษาก็ต้องเรียนหลักรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับจะต้องรู้ตรงนั้นอันนี้ก็เหมือนกันพวกเรียน IR หรือความสัมพันธ์ประเทศนี่ก็ต้องเข้าใจแนวคิดทฤษฎีก็ต้องมาเรียนวิชาความสัมพันธ์ประเทศวิชานี้จะเน้นพวกเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีต่างๆนะครับทั้งทฤษฎีที่เป็นคลาสสิกแล้วก็ทฤษฎีรุ่นใหม่อันนี้อาจารย์วราลักษณ์ทฤษฎีรุ่นใหม่ คือมันใหม่แล้วก็มันจะเป็นเก่าไปในที่สุดใช่ไหมอาจารย์ใช่นะครับมันมีวันใหม่ได้มันก็เก่าได้ใช่ครับและที่อาจารย์ห้ามลืมก็คือไอ้ที่เก่าเนี่ยมันสามารถกลับมารีวิวได้อีกกลับมาใหม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งอย่างอาจารย์วราพูดมีประเด็นนะครับอย่างความสัมพันธ์ประเทศเนี่ยบางทีเราพูดถึงแนวคิดทฤษฎีที่ใช้เรียนเช่นภูมิรัฐศาสตร์นะ geopolitics เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งมันเคยหายไปเนาะครั้งหนึ่งนี่สมัยเมื่อฟอนคาวสวิชนะตอนนั้นแบบบูมมากมีชื่อเสียงมากแล้วก็มันก็มาซาไปเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วนี่มันเชยไปแล้ววิชานี้ใช่ไหมครับ20-30 ปีเชยไปแต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลับมากลับไปมีความสัมพันธ์อีกนะครับนี่เป็นต้นนะครับดิฉันยังขำเลยนะอาจารย์ขำถึงท่าทีการดำเนินนโยบายของจีนเนี่ยนะจริงไม่ใช่คนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ค่อนข้างแบบลุกแบบเงียบๆเนี่ยนะคะคือสไตล์เติ้งเนี่ยลุกเงียบๆเนี่ยแต่จริงๆดิฉันอยากจะบอกว่านับตั้งแต่1949มาเลยที่จีนเป็นประเทศจีนทุกวันนี้นะคะจีนเมนแลนด์เนี่ย
จริงๆไม่ว่าจะเป็นเหมาเป็นโจเป็นอะไรนี่นะคะคอนเซปต์เขาไม่เคยทิ้ง geopolitics เลยนะโจหลายนี่ยิ่งสำคัญเลยแหละเอาไว้มีเวลาให้มาค่อยมาคุยเรื่องนี้กันใช่ครับอาจารย์ดิฉันรู้สึกติดหลายเรื่องมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่มหาอำนาจอื่นอย่างอเมริกาอเมริกานี่ตัวดีเลยอย่างที่อาจารย์วราท่านพูดเมื่อตอนชั่วโมงแรกอะเรื่องกองเรือที่7ก็ดีหรือจีนในกองเรือที่น้ำไห่หรือกองเรือจีนใต้เนี่ยนะครับเนี่ยก็คือเนี่ยคือเน้นตรงนี้เลยนะครับแต่วิชาต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือการเมืองการปกครองของประเทศในเอเชียนะครับเราจะเรียนความสัมพันธ์ประเทศนี้เราจะเรียนทั่วโลกนะอาจารย์นะเรามีชื่อวิชาการเมืองปกครองของประเทศในยุโรปและอเมริกาด้วยนะครับแต่ทีนี้เราจะเน้นการเมืองการปกครองในเอเชียนะครับมันก็เข้าล็อกที่ของอาจารย์เลยที่อาจารย์จัดรายการนี้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับสถาบันของเราเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนใช่ไหมครับอาจารย์นะครับเป็นทีนี้เราเน้นของการเมืองปกครองในเอเชียมากเพราะว่ามันใกล้บ้านเราแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้คนอื่นนะเราก็ต้องรู้เราไม่ได้เอาแต่อาเซียนเท่านั้นนะอาจารย์มันครอบคลุมทั้งทวีปเอเชียเลยมันมีการเรียนของอินเดียด้วยนะครับของจีนของญี่ปุ่นของเกาหลีด้วยทั้งตะวันออกแล้วก็ทั้งใต้และไปไกลถึงตะวันออกกลางและมีการเรียนชื่อวิชาการเมืองปกครองของอิสราเอลของอิหร่านด้วยนะครับนี่เป็นตัวอย่างว่าในชื่อวิชานี้นะครับเพื่อให้นักศึกษาเห็นภาพกว้างถึงระบบการปกครองที่แตกต่างกันสถาบันการเมืองที่แตกต่างกันแล้วก็กระบวนการวัฒนธรรมต่างๆที่แตกต่างกันเพื่อที่จะได้มาเปรียบเทียบนักศึกษาก็บ่นนะอาจารย์15บท15หน่วยเนี่ยเรียนไม่ใช่15ประเทศอาจารย์บางบทเนี่ยจีนกี่ประเทศจีนเนี่ยบางทีพาดพิงไปถึงไต้หวันพาดพิงไปถึงฮ่องกงแล้วก็อย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางทีพูดบทของลาวกับเขมรในบทเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วแค่15บทเนี่ยเข้าไป20กว่าประเททอาจารย์นักศึกษาก็จะจำยากเหมือนกันทำไมเราต้องเรียนโลกทั้งโลกอะไรแบบนั้นเนี่ยนะคะเราอยู่ในยุค globalization แล้วอยู่ในยุคคือชอบไม่ชอบกันแล้วแต่กระแสโลกาภิวัตน์มันทำให้เราต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็ตอนนั้นเราเน้นเรื่องมหาอำนาจนะครับสมัยตอนช่วงที่เราทำวิชานี้เมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยโลกก็ยังเป็น2ขั้วนี่ยอมรับเลยอาจารย์30ปีแล้วมัน2ขั้วอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มาเป็น3ขั้วมีจีนขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นหลายขั้วกว่าจะมันเป็นเหลือขั้วเดียวขั้วเด่นในตอนนี้นะตอนนั้นเราก็เลยต้องเรียนชุดวิชามหาอำนาจการเมืองโลกแล้วก็เน้นอเมริกาเน้นจีนเน้นสหภาพโซเวียตเน้นยุโรปเน้นญี่ปุ่นอะไรเนี่ยนะครับเป็นหลักแล้วก็มีประเทศอื่นๆเป็นกลุ่มๆนิดหน่อยทีนี้อีกวิชาต่อมาก็คือวิชาการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียเห็นไหมครับอาจารย์การเมืองระหว่างประเทศในเอเชียเราจะเน้นทีนี้นักศึกษาหลายๆคนจะงงด้วยวิชาการเมืองการปกครองของประเทศในเอเชียกับการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียนะครับอาจารย์เพราะว่าการเมืองการปกครองของประเทศเอเชียก็คือการเมืองภายในแบบที่เราเรียนการเมืองไทยนั่นแหละแต่เราลงประเทศนั้นประเทศนี้ข้างในทีนี้เรามองวิชาการเมืองระหว่างประเทศเอเชียเราเปลี่ยนวิสัยทัศน์การมองจริงๆแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอย่างวิชาสไตล์ที่ชื่อว่าการเมืองการปกครองของที่ไหนที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือถ้าเป็นที่จุฬาดิฉันไม่แน่ใจแต่ว่าโครงสร้างที่เคยเห็นเนี่ยจุฬาธรรมศาสตร์ก็จะคล้ายกันตรงที่ว่าวิชาที่ชื่อสไตล์แบบนี้การเมืองการปกครองของอะไรซัมติงเนี่ยนะคะมันเป็นวิชาที่เด็กปกครองก็ลงมาก็มาเรียนในภาควิชาปกครองแล้วก็เด็กปกครองก็จะเกลียดพวกเด็กAIอย่างเรามากเพราะว่าไปเรียนกับเขาที่ไลน์ก็ทำให้เขาเป็นฐานนี่เนาะเขาก็จะแบบว่าแกมาอีกแล้วอะไรประมาณนั้นพวกAIจะชำนาญกว่าในเรื่องต่างประเทศใช่ไหมครับทีนี้วิชาการเมืองการปกครองระหว่างประเทศเอเชียเนี่ยมันจะอีกภาพพจน์หนึ่งคือเราไม่เรียนลงไปในประเทศนั้นว่าเขามีระบบการเมืองใช้มีสถาบันประมุขยังไงสถาบันรัฐสภายังไงแต่เป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายการดำเนินนโยบายปัจจัยสำคัญต่างๆที่ประเทศนั้นต้องคอนแทคกับโลกภายนอกนะครับหรือเขามีบทบาทในเวทีโลกต่างๆนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเปิดนักศึกษาที่เรียนการเมืองของประเทศเอเชียและวิชาการเมืองระหว่างประเทศเอเชีย2วิชานี้แล้วก็เข้าใจถ่องแท้ทั้ง2อันเนี้ยสบายเลยนะอาจารย์นะรู้ในรู้นอกรู้เขารู้เราหมดเลยนะครับจะไปด้วยกันได้ทีเดียวก็ทำนองนั้นค่ะจริงๆที่อยากจะเรียนท่านนักศึกษานิดนึงนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วที่อาจารย์นุ่งพงษ์พูดเอาไว้นะคะว่าเวลาเรียนโดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นการเมืองการปกครองของประเทศในเอเชียแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศในเอเชียเนี่ยจริงๆดิฉันอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยทำแบบนี้กับทุกชุดวิชานะคะก็คือว่าอะไรที่เรียนไปแล้วเนี่ย
ขอความกรุณาเรียนแล้วสอบแล้วก็ให้มันอยู่ตรงมุมในมุมหนึ่งของห้องอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปเรียงซ้อนๆกันยังไม่ทิ้งตราบใดที่ยังไม่ได้ปริญญาชัดเจนก็กองไว้ก่อนคืออย่าให้มันไปกองสนิทนิ่งอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งของห้องเลยค่ะคือพยายามเนื้อหาของความเป็นการศึกษาทางด้านรัฐศาสตร์นะคะจริงๆอยากจะใช้คำว่าการศึกษาทางด้านสังคมศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมันมีสังคมนี่แหละเป็นห้องในการเรียนรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือมันก็คือหนึ่งคือต่างมุมมองนะแต่ว่ามุมมองที่ต่างกันเนี่ยเราศึกษาสถานการณ์เดียวกันได้เราศึกษาเรื่องเดียวกันได้เพราะฉะนั้นคือไม่อยากให้ทิ้งอะไรเลยพยายามเก็บความรู้ไว้หน่อยค่ะมันจะเสริมกันใช่แล้วก็วิชาเก่าที่อีก2วิชาที่สำคัญที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือกฎหมายระหว่างประเทศและองค์การระหว่างประเทศนะครับช่วงนั้นเนี่ยสหประชาชาติใช่ไหมครับจริงๆสหประชาชาติปัจจุบันก็มีบทบาทอยู่แต่ว่าตอนนี้บทบาทขององค์การระหว่างประเทศอื่นๆเนี่ยมันมีบทบาทมากขึ้นนะครับเช่นสหภาพยุโรป EU อาเซียนก็ดีหรือแม้องค์การระหว่างประเทศที่ทางด้านความมั่นคงอย่างนาโต้เนี่ยนะครับมีบทบาทแทบจะเป็นบทบาทนำสหประชาชาติที่ทำไปในการรักษาความมั่นคงนะครับอาจารย์เกรงใจเนาะอาจารย์เกรงใจเนาะแทบจะแหมจริงๆฉันว่ามันนำเลยแหละนำเลยใช่มันนำเลยนะเพราะมหาอำนาจรวมตรงนั้นทั้งนั้นเลยแล้วก็อีกวิชาหนึ่งคือลัทธิการเมืองและยุทธศาสตร์ในการพัฒนานะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการผสมผสานอาจจะมีเศรษฐศาสตร์หน่อยๆนะครับก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาเป็นหลักนะครับการพัฒนาต่างๆเนี่ยพอสมควรนะครับทีนี้นี่คือวิชาเก่ามีอีก2วิชานะครับวิชาใหม่ๆวิชาที่ยังใช้อยู่วิชาที่มีวิชาใหม่ๆอีก2วิชาซึ่งเราเพิ่งผลิตเมื่อ 4-5 ปีมานี้ในเรื่องการครับใช่อาจารย์พูดเดี๋ยวนักศึกษาบอกว่าช้าหรือเปล่าอย่านะเดี๋ยวได้ยินเสียงอาจารย์สิริวัลย์ร้องไปมาวิชาที่ผลิตใหม่เนี่ยนะครับคือวิชาความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างประเทศอันนี้เพิ่งเสร็จของยังไม่สมบูรณ์เหลือดิฉันอยู่จริงความขัดแย้งและความร่วมมือมันมีในโลกมาตั้งช้านานนะอาจารย์มันเพิ่งเกิดสงครามโลกที่1สงครามโลกที่2สงครามในอดีตการแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้ตัวเราเพราะว่ามันมีสงครามนอกรูปแบบเยอะนะครับเช่นสงครามการก่อการร้ายไร้พรมแดนในต่างๆสงครามกลางเมืองภายในประเทศด้วยความขัดแย้งเนี่ยแล้วก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องการภายในเมื่อเกิดสงครามภายในประเทศใดที่หนึ่งเนี่ยมันชอบมีการแทรกแซงต่างประเทศมันการเรื่องการต่างประเทศไปนะครับความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างประเทศนี่ก็เลยเป็นวิชาสำคัญและวิชาสุดท้ายอันหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศชื่อวิชานี้อาจารย์วรักษ์ชอบมากเลยว่าท่านเป็นประธานชุดท่านบอกว่าจะรู้เรื่องการเมืองเนี่ยถ้าไม่รู้เศรษฐกิจอธิบายไม่ได้นะครับหรือรู้เศรษฐกิจระหว่างประเทศถ้ามันไม่รู้เรื่องความมั่นคงในประเทศมันก็อธิบายว่ามันอินเทอร์เรียกชั่นระหว่าง2อันครับโอเคค่ะก็ so I have to summarize all in English in a few minutes อาจารย์รุ่งพงษ์ tell us in details that there are so many courses that some courses have been with us for quite a long time. He mentioned that 3 decades already, and still gone for those who enroll, is still gone. But we have 2 courses recently finished. That is, one is the course called Conflict and Cooperation, International Conflict and Cooperation, and the other one is the International Politics and Economics.For those of you who listen this program so far, you will remember quite well that I mentioned so many times that actually when you want to study international relations or even when you want to learn more about what's going on in international arena, the concept of conflict and cooperation is just a normal one.Right? It's not a new thing. It's not a new invention at all. It's just the normal one. But the thing is that when you want to know more by using some kind of approach that change according to time, and apart from that, this kind of 2C, the big one in cooperation and the other one is the conflict, they got so many interlinkage quite closely with economic aspect and of course in politics.So everything made up that why we are ourselves, whether these courses that run for more than 30 years, whether it's time to renew it, whether it's time to check it up, and we will tell you more about our renewal or revising program. Right now, I can't tell you because we haven't got any clear idea or any clear information about this kind of program.Okay, for those who listen to this program so far,
Thank you for staying tuned with us. This is the World Around the Clock supported by Center for ASEAN and International Study. We broadcast every Thursday from 1 to 3 p.m. It's about time to end up. For those who wanna have some kinds of comments or some kinds of information, I tell you our telephone already, and please wait a little bit more. I try to develop some kinds of the websites. I will tell you more about this website. โอเคเราต้องไปกันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเวลานั้นหมดลงแล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะดิฉันจะยังคงอยู่กับท่านอาจารย์รุ่งพงษ์เราลากันด้วย Butterfly Lovers ค่ะ